ทำแบบนี้มาตั้งนานแล้ว 5. คุณประโยชน์ของแป้งเด็กชนิดที่คุณคาดไม่ถึงแป้งเด็กหนึ่งในผลิตภัณฑ์จำนวนแป้งที่มีผู้คนนิยมใช้กันอย่างแพร่หลายไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กต่างก็นิยมใช้สิ่งนี้ซึ่งหากจะว่าไปแล้วชีวิตเราเนี่ยรู้จักแป้งเด็กในแง่ของการนำมาทาตัวเท่านั้นโดยที่ไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์อย่างอื่นมากมายว่าแล้วเราก็มาชมกันเลยค่ะเพิ่มน้ำหนักให้คุณตาฮะดีจังถือเป็นเทคนิคที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์สำหรับผู้หญิงหลายๆคนเลยค่ะโดยหลังจากที่คุณตัดมัสคาร่าลงไปขนตาแล้วให้นำเอาสำลีหรือคอตตอนบัดมาทาแป้งเด็กลงไปเล็กน้อยแล้วนำมาทาลงไปที่ขนตาของคุณเมื่อทามัสคาร่าเสร็จแล้ววิธีนี้จะช่วยให้ขนตาของคุณดูยาวและมีน้ำหนักมากขึ้นกว่าปกติค่ะแก้สร้อยคอพันกันหนึ่งในปัญหาชวนปวดหัวสำหรับสาวๆหลายคนนอกจากเรื่องของหูฟังก็ช่วยได้ค่ะคงจะหนีไม่พ้นกับสร้อยคอที่พันกันยุ่งเหยิงหูฟังต่างๆที่พันกันอย่างไรก็ตามปัญหาเหล่านี้แก้ได้ไม่ยากนะคะเพียงแค่คุณจัดการด้วยนำแป้งเด็กทาลงไปบริเวณสร้อยคอและค่อยๆจัดการแกะสร้อยคอที่พันกันออกวิธีนี้ช่วยให้คุณได้มากขึ้นแน่นอนเลยค่ะใช้เป็นดรายแชมพูดรายแชมพูหนึ่งในอุปกรณ์ทำความสะอาดที่ค่อนข้างเป็นที่นิยมพอสมควรในเรื่องของความสะดวกสบายที่แชมพูชนิดนี้สามารถมอบให้กับคุณได้โดยไม่ต้องอาบน้ำสระผมให้ยุ่งยากอย่างไรก็ตามหากคุณไม่อยากเสียเงินแล้วก็เรามีวิธีง่ายๆมาแนะนำค่ะเพียงแค่นำแป้งเด็กมาเทลงไปบนเส้นผมและนวดทำความสะอาดจนแป้งหายไปเพียงเท่านี้คุณก็ไม่ต้องสระผมทุกๆวันแล้วล่ะค่ะถือได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกของการทำความสะอาดที่ค่อนข้างจะดีเลยค่ะลบคราบน้ำมันสำหรับใครหลายๆคนที่เคยเกิดปัญหาคราบน้ำมันเปื้อนเสื้อเพียงแค่คุณนำแป้งเด็กมาทาลงไปบริเวณคราบและปล่อยมันทิ้งเอาไว้สักระยะหนึ่งเพื่อให้แป้งดูดซับคราบน้ำมันแล้วค่อยทำความสะอาดเท่านี้เสื้อของคุณก็กลับมาสะอาดอีกครั้งแล้วล่ะค่ะทำความสะอาดทรายจากเท้าสำหรับใครที่จะไปทะเลแล้วอยากกำจัดทรายที่เปื้อนเท้าของคุณหรือรองเท้าคู่ปวดแล้วก็มาขอแนะนำใช้วิธีนี้เลยค่ะเพียงแค่คุณจับเอาแป้งมาทาไปบริเวณเท้าของคุณที่เปื้อนทรายจะช่วยให้ทรายหลุดออกจากเท้าของคุณได้ง่ายขึ้นค่ะเนื่องจากในแป้งนั้นมีคุณสมบัติที่ช่วยลดความชุ่มชื้นออกจากผิวของคุณความชุ่มชื้นนี่แหละค่ะที่เป็นสาเหตุสำคัญให้ทรายเกาะอยู่ที่เท้าของคุณเพียงเท่านี้คุณก็สามารถกำจัดทรายออกไปอย่างง่ายดายวิธีดังกล่าวสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับรองเท้าของคุณได้เช่นกันเพียงแค่คุณเขย่าทรายออกจากรองเท้าก่อนก็เติมแป้งลงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ